และตอนนี้เราก็อยู่ที่มหาวิทยาลัย Cleveland State University นะครับผมยินดีต้อนรับครับ Cleveland State นะครับผมเป็นมหาวิทยาลัยที่ตั้งอยู่ใจกลางดาวน์ทาวน์ Cleveland โอไฮโอประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมมหาลัยนี้มีจุดเด่นก็คือคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับผมประมาณ 15% ของคนที่จบจากคณะนี้นะครับผมทุกๆรุ่นจะได้ไปทำงานต่อที่ NASA นะครับผมส่วนค่าเล่าเรียนของมหาวิทยาลัยนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ$730ต่อ1หน่วยกิตสำหรับป.ตรีนะครับผมส่วนสำหรับป.โทเนี่ยจะอยู่ที่ 1,100 ต่อ1หน่วยกิตนะครับผมส่วนป.ตรีเนี่ยจะใช้ประมาณ120หน่วยกิตนะครับผมในการที่จะจบจากมหาวิทยาลัยนี้ไปนะครับผมส่วนป.โทนะครับผมจะใช้ประมาณ36หน่วยกิตวันนี้เนี่ยผมเลยอยากจะพาทุกๆคนเนี่ยมาชมนะครับว่าคนที่นี่เนี่ยเขาใช้ชีวิตอยู่กันยังไงแล้วตึกทุกตึกของมหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นอย่างไรนะครับผมไปชมกันครับอาคารแรกที่ผมอยากจะพามานะครับผมก็คือ Berkman Hall ครับ Berkman Hall เนี่ยหรือเขาเรียกว่า Main Classroom Building นะครับผมเป็นชื่อเล่นของเขานะครับเพราะว่าคลาสเรียนส่วนใหญ่นะครับผมไม่ว่าจะอยู่คณะไหนนะครับผมถ้ามีคลาสเรียนที่เป็นเลคเชอร์เป็นบรรยายทั่วไปนะครับผมจะจัดอยู่ในตึกนี้ทั้งหมดเลยและด้านขวาของผมนะครับผมคือออดิทอเรียมหรือว่าหอประชุมนั่นเองนะครับและห้องนี้นะครับผมก็คือห้องบรรยายที่ใหญ่ที่สุดของมหาวิทยาลัยแห่งนี้แล้วนะครับผมสามารถบรรจุนักศึกษาได้มากถึง235คนเลยนะครับผมเป็นส่วนมากเนี่ยจะใช้ในสำหรับวิชาที่เรียนรวมๆกันหลายๆคณะนะครับผมทำให้มีแค่อาจารย์คนเดียวเนี่ยก็สามารถสอนนักเรียนได้ทุกคนเลยนะครับสำหรับ1วิชานะครับผมถามว่ามีห้องเรียนที่ใหญ่มากกว่านี้ไหมผมบอกเลยว่าไม่มีนะครับผมห้องนี้ใหญ่ที่สุดแล้วอาคารถัดมานะครับผมเปรียบเสมือนศูนย์กลางของมหาวิทยาลัย Cleveland State เลยเขาเรียกว่า Student Center ครับผมด้านขวาของผมนี้นะครับผมคือประชาสัมพันธ์เนี่ยไว้สำหรับถ้าเกิดสมมติว่าเรามีคำถามอะไรนะครับเกี่ยวกับมหาลัยนะครับผมหรือว่าคนหาอยากจะตามหาอะไรก็ไปหาที่เขาได้เลยนะครับผมส่วนด้านซ้ายมือของผมนะครับผมเป็นร้านหนังสือร้านขายของที่ระลึกที่มีแบรนด์ของ Cleveland State อยู่นะครับผมเวลาอาจารย์สั่งงานหรือว่าอาจารย์บางวิชาเนี่ยเขาจะบอกว่าให้ซื้อหนังสือเล่มนี้เท่านั้นแล้วต้องเป็นเล่มนี้สำนักนี้อีดิชั่นนี้เราสามารถซื้อได้ที่นี่เลยนะครับผมเขามีทุกเล่มที่อาจารย์ต้องการและที่นี่ก็คือโรงอาหารของมหาวิทยาลัยนี้นะครับผมโรงอาหารของมหาวิทยาลัยนี้เนี่ยจะแบ่งเป็น2โซนแรกนะครับผมเขาเรียกว่า dining hall นะครับผม dining hall เนี่ยทุกคนต้องซายนะครับผมเซ็นสัญญาเป็นรายเทอมนะครับผมแต่ว่านักศึกษาเนี่ยสามารถรับประทานได้อย่างบุฟเฟ่เลยครับคือทานได้ไม่อั้นนะครับผมไม่ใช่เดือนหนึ่งเทอมหนึ่งเนี่ยจะใช้ประมาณหลักพันเหรียญนะครับผมแต่ผมว่าก็เป็นดีลที่คุ้มค่านะครับผมจ่ายทีเดียวก็ได้กินฟรีตลอดทั้งเทอมเลยนะครับโซนที่2เนี่ยก็คือเป็นร้านค้าทั่วไปนะครับผมสามารถซื้อกินได้เป็นมื้อๆนะครับผมแบบร้านอาหารทั่วๆไปนี่แหละครับผมก็จะมีอาหารหลากหลายประเภทนะครับผมจะมีอาหารเพื่อสุขภาพมีแฮมเบอร์เกอร์มีซูชิและตอนนี้ผมพาทุกๆคนเนี่ยข้ามตึกมานะครับผ่านทางสกายวอล์กนะครับผมที่มหาลัยนี้จะมีสกายวอล์กเชื่อมต่อกันทุกๆตึกเลยนะครับผมทำให้เพื่อนๆหรือนักศึกษานะครับผมที่เดินขึ้นมาชั้นนี้แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องเดินไปลงไปข้างล่างหรือว่าเดินไปข้างนอกนะครับผมที่จะเชื่อมตึกต่อไปนะครับผมสามารถเดินในชั้นนี้ได้อย่างสบายๆนะครับผมโดยที่เขาเนี่ยไม่ได้ออกแบบมั่วๆซั่วๆนะครับผมเขายังมีเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับผมคือเดินตามเส้นสีเขียวไปเลยนะครับผมก็จะเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นอันรู้กันนะครับว่านี่คือสัญลักษณ์ของการเชื่อมตึกผมรู้สึกว่าการออกแบบตรงนี้เนี่ยเป็นการออกแบบที่ใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยนะครับอาคารถัดมานะครับผมก็คือตึกเฟนนะครับผมตึกเฟนเนี่ยคือตึกเก่าตึกดั้งเดิมของคณะวิศวกรรมศาสตร์ของที่นี่นะครับผมบอกได้เลยว่าตึกเนี้ยคือตึกแรกที่มหาวิทยาลัยนี้สร้างขึ้นมาสมัยก่อนเนี่ยเขาจะชื่อว่า Friend College of Engineer นะครับก่อนที่จะมาเปลี่ยนชื่อว่า Cleveland State ในภายหลังนะครับหลังจากที่มีหลายๆคณะมารวมตัวกันนะครับผมและด้านนี้นะครับผมก็จะเป็น Hall of Fame นะครับผมเป็นสิ่งที่บอกว่าใครคือ the best ของรุ่นนะครับผมสำหรับวิศวะไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์และตรงนี้นะครับผมก็จะมีผลงานนะครับผมเหมือนกับว่าเป็นประกาศรับสมัครว่ามีงานที่ไหนที่ต้องการรับนักศึกษาใหม่บ้างนะครับผมเขาก็จะมาแปะไว้ตรงนี้นะครับผมเป็น opportunity เล็กๆให้กับเด็กๆของที่นี่นะครับผมและตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตึกใหม่ของคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้แล้วนะครับผมชื่อตึกเนี่ยผมจะไม่อ่านนะผมอ่านไม่ออกนะครับผมแต่ผมบอกได้เลยว่าตึกนี้เนี่ยจะเป็นตึกที่หรูที่สุดของมหาวิทยาลัย Cleveland State แล้วนะครับผมเพราะว่าใครเป็นคนสร้างครับวิศวะเป็นคนสร้างนะครับผมซึ่งตึกนี้เป็นตึกของวิศวะนะครับผมก็คือเขาไม่ได้ใช้บุคลากรคนนอกเลยนะครับในการที่จะสร้างตึกนี้นะครับผมเขาเนี่ย
จ้างศิษย์เก่าที่เป็นวิศวะหรือสถาปัตย์วิศวะและสถาปัตย์นะครับผมช่วยกันสร้างตึกนี้ให้ออกมาดูดีที่สุดนะครับผมเรียกว่าเป็นการสร้างตึกจากแพชชั่นนะครับผมก็จะออกมาดูหรูและสวยแบบนี้แหละครับผมสำหรับตึกนี้นะครับผมถ้าทุกคนมีวิชาที่แบบโคตรวิศวะเลยนะครับเป็นแบบพวกการก่อสร้างพวกโยธาพวกไฟฟ้าเคมีอะไรพวกนี้ต่อวงจรประมาณนี้ก็จะต้องอยู่ในคณะนี้แน่นอนนะครับผมต้องมาเรียนที่คณะนี้นะครับผมเมื่อประมาณ5 ปีที่แล้วนะครับผมทางคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยเขาได้รื้อถอนแลบเก่าๆวัสดุเก่าๆออกไปหมดเลยนะครับผมและเขาก็นำเข้าวัสดุที่ใหม่ที่สุดเทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดเข้ามาให้กับนักศึกษาของที่นี่ได้เรียนนะครับผมเพราะเขาเชื่อว่าเทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดจะทำให้วิศวกรรมศาสตร์รุ่นใหม่มีเทคโนโลยีมีหัวทันสมัยมากขึ้นนะครับผมและนี่ก็คือสำนักงานของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่เรียนคณะวิศวะแล้วมีปัญหาทางด้านอยากจะถอนหรือว่าอยากจะลงวิชาเพิ่มหรือว่ามาจ่ายค่าเทอมนะครับผมหรือว่ามาปรึกษาเรื่องวิชาเรียนนะครับผมก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะและความพิเศษของตึกใหม่คณะวิศวะนะครับไม่ได้มีแค่นี้นะครับผมเขายังมีของแถมให้ด้วยก็คือไมโครเวฟนะครับผมเพื่อนๆสามารถซื้ออาหารพวกฟรอเซนหรือว่าซื้ออะไรก็ได้ที่มันเย็นๆนะครับหรือว่าเราต้องการที่จะอุ่นอะไรก็ตามเราสามารถมาอุ่นได้ฟรีๆเลยนะครับผมแล้วก็เราสามารถมานั่งได้ตรงนี้เลยนะครับผมตามสบายเลยครับผมด้านอาคารถัดมานะครับผมก็คือสปอร์ตฮอลล์นะครับผมที่นี่เนี่ยเป็นเหมือนสนามกีฬาของ Cleveland State นะครับผมจะมีฟิตเนสนะครับมีสนามบาสมีสระว่ายน้ำนะครับผมก็ทุกคนที่เป็นมีสิทธิ์เป็นสถานะนักศึกษาของที่นี่นะครับผมมีสิทธิ์ใช้ได้ทุกๆคนเลยนะครับผมแค่เพียงเราแตะบัตรนักศึกษาเข้าไปนะครับและนี่ก็คือลู่วิ่งของที่นี่นะครับผมสนามวิ่งของที่นี่จะตั้งอยู่ชั้นบนสุดของอาคารสปอร์ตฮอลล์นะครับตัวพื้นที่เขาใช้ทำเนี่ยเขาใช้ยางพิเศษเพื่อจะให้กันลื่นโดยเฉพาะเลยนะครับก็จะมีความยูนิคพิเศษนะครับผมแล้วก็เป็นสนามที่เราสามารถวิ่งได้อย่างไม่จำกัดนะครับผมพื้นที่เนี่ยผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะผมจะขึ้นให้ดูนะครับผมและสระว่ายน้ำของที่นี่นะครับผมก็มีขนาดมาตรฐานนะก็คือ25x50 เมตรนะครับผมก็เป็นโอลิมปิกไซส์เลยนะครับผมจะมีลู่วิ่งประมาณไม่ใช่ลู่วิ่งดิลู่ของสระว่ายน้ำนะครับประมาณ4ลู่นะครับผมแล้วก็อีกลู่สุดท้ายเนี่ยครับผมเป็นที่ไว้สำหรับเล่นฟรีสไตล์นะครับกระโดดเล่นน้ำหรือว่ายน้ำไม่ตามสบายครับผมในการที่จะใช้ลู่วิ่งอันนี้นะครับผมเราก็ต้องจองคิวล่วงหน้านะครับผมเป็นประมาณ2 อาทิตย์นะครับผมแล้วตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นสนามบาสเกตบอลของที่นี่นะครับผมที่นี่เนี่ยเราสามารถเข้าสนามบาสซ้อมบาสได้อย่างตามใจชอบเลยครับผมเราแค่พกลูกบาสมาเองนะหรือว่าเขาก็มีลูกบาสให้นะครับผมเราไม่จำเป็นต้องจองคิวนะครับผมก็จะมีแป้นบาสให้ซ้อมประมาณ4 แป้นนะครับผมยกเว้นว่าถ้าเกิดมีการแข่งขันเนี่ยเขาก็จะแจ้งอีเมลมาล่วงหน้าว่าสนามบาสเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับผมมีการแข่งขันนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นพื้นที่ของเรานะครับผมเราสามารถซ้อมบาสได้อย่างตามใจชอบเลยนะครับผมจะกี่นาทีกี่ชั่วโมงก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นวันก็ได้ครับและตรงนี้นะครับผมก็คือสำนักงานของ lab นะครับผมสำนักงานของ lab เนี่ยก็คือจะรวมเลยนะครับผมฟิสิกส์เคมีชีวะและก็พวกธรณีวิทยานะครับผมแล้วก็ภูมิศาสตร์นะครับผมที่มีเกี่ยวกับ lab นะครับผมในการทดลองเนี่ยก็จะเป็นความรับผิดชอบของ department ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะเขาเชื่อว่าถ้าเกิดเขา handle แค่ตรงนี้ส่วนเดียวเนี่ยเขาสามารถดูแลนักศึกษาที่นี่ได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับผมและด้านตรงนี้ของผมนะครับผมเขาเรียกว่า medical health center นะครับผมเป็นที่สำหรับการตรวจโควิดนะครับผมและก็สำหรับการตรวจสุขภาพทุกอย่างนะครับผมถ้ามีใบสุขภาพหรือต้องการอะไรที่เขาต้องการอะไรที่มันเกี่ยวกับสุขภาพนะครับผมเราสามารถส่งใบที่ตึกนี้ได้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมตรงนี้เนี่ยก็คือห้องสมุดของคณะกฎหมายนะครับผมห้องสมุดของคณะกฎหมายเนี่ยนะครับผมมีสัญลักษณ์ที่เรียกได้ว่ามีความอาร์ตสูงมากนะครับผมเขามีอาร์ตทั่วรอบมุมเลยนะครับผมแล้วจะเห็นว่าดีไซน์ตรงนี้นะครับผมเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างที่จะแบบมีความโบราณหน่อยๆนะครับผมมีความเก๋มากๆเลยนะครับผมสามารถเดินในวันที่เบื่อๆนะครับผมไม่มีอะไรทำก็มาเดินเล่นได้นะครับผมสามารถคลายเครียดได้เป็นอย่างดีเลยครับผมและตรงนี้นะครับผมก็คือ learning common นะครับผมทุกคนสามารถเข้าไปอ่านหนังสือได้นะครับผมหากคิดว่าห้องสมุดทั่วไปเนี่ยมันยังเงียบไม่พอนะครับผมที่นี่ผมบอกเลยว่าโคตรเงียบเลยนะครับผมมีที่นั่งส่วนตัวนะครับผมเรานั่งแล้วเราจะมองไม่เห็นใครทั้งสิ้นเลยนะครับผมเราสามารถใช้เวลาสมาธิอยู่กับตัวเองได้อย่างตลอดเวลาและสบายๆเลยอาคารถัดมานะครับผมอาคารสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือbusiness นะครับผม business ก็คือบริหารบัญชีหรือว่าคนที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่า information system นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคณะที่ยอดนิยมสำหรับนักเรียนต่างชาตินะครับผมให้ความสนใจจำนวนมากเลยนะครับผม
คณะนี้ก็เป็นคณะที่หนึ่งในคณะเก่าแก่นะครับผมที่มีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับผมสำหรับตึกนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเพราะว่าคณะนี้นะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไปเรียนกันที่ตึก BS นะครับผมก็คืออาคารแรกที่ผมพาไปนั่นเองนะครับผมก็จะเน้นความธรรมชาติซะมากกว่านะครับผมก็มีเท่านี้นะครับผมสำหรับมหาวิทยาลัย Cleveland State University นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ